เกตดูนะครับก็คือตัวเขาเองเนี่ยพอหลังกินนมเนี่ยบางทีจะมีอาการสะอึกวิธีการก็คือว่าถ้าเขามีความรู้สึกว่าเขาจะต้องเหมือนกับว่าเวลาเขากินนมเข้าไปครับเขาจะมีลมเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็มีน้ำนมเข้าไปด้วยการกินนมอาจจะทำให้เขามีอาการสะอึกได้ดังนั้นเนี่ยวิธีการก็คือก็ต้องให้คุณแม่นะครับพาดบ่านะครับแล้วก็ลุกขึ้นนะครับก็จะทำให้อาการสะอึกเนี่ยเขาดีขึ้นสังเกตดูนะครับการสะอึกเขาน้อยลงแล้วก็ถ้าการสะอึกยังมีอยู่นะครับเราก็ให้เขากินนมเพิ่มไปอีกนิดนึงนะครับก็จะทำให้การสะอึกของเขาเนี่ยลดน้อยถอยลงตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่กินนมแล้วเขาก็ยังมีอาการสะอึกอยู่นะครับรู้สึกว่ายังไม่สบายท้องแล้วก็ต้องไล่ลมให้เลอด้วยนะครับพอเลอมาได้เรียบร้อยแล้วก็จะสามารถจัดการกับการสะอึกได้นะครับโดยการพาดบ่านะครับหรือถ้ายังสะอึกอยู่ก็ให้กินนมอีกนิดนึงก็จะทำให้เขามีอาการดีขึ้นครับนี่คือวิธีของเรานะครับคือเราก็พยายามหาวิธีในการแก้ไขเมื่อเขามีการสะอึกหลังจากการกินนมก็เป็นทั้งวิธีการที่อาจจะดูเหมือนไม่ยากนะครับแต่ว่าเราเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เราก็พยายามหาวิธีแล้วก็พอดีมาเจอวิธีในการพาดบ่าแล้วก็การให้เขาเลอแล้วรวมถึงการให้กินนมครับแล้วอาการสะอึกเขาก็จะหายไปครับหายแล้วนี่หายแล้ว หายแล้วนะคนเก่งผมหายสะอึกแล้วครับหายแล้วก็ ข คลา อย บนม คุณพี่ทุกคนที่รับชมครับสวัสดีครับ